เสียมูดหมดเล่นจังถ้าเป็นป่าเก่งกันเหรอชารินพูดขาวดำได้ไงพูดจ้าแม่ไหนที่ชิวเนี่ยเราไปแบบชิวๆพี่ลี่แบบพี่เรือง พี่โนได้ไปต้องเบสต้นสองหมดแล้วเดี๋ยวมอลูกเดี๋ยวนะเอ็กซ์อะไรนี่ที่เซ็นเตอร์อาหาร